สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวทานอาหารเสร็จก็จะต้องเช็คเอาท์แล้วก็ไปที่อุทยานแห่งชาติครับวันนี้ก็มีแขกห้องพักอื่นเข้าพักด้วยนะครับเห็นมีรถจอดอยู่1 คันตั้งแต่เมื่อคืนวานแล้วเราขอเขาเลทเช็คเอาท์เมื่อวานเลยนะครับเพราะว่าโดนอุทยานแห่งชาติเลื่อนเราเลื่อนเรือเป็น 11 โมงนะครับถ้านั่งเรือก็ต้องกลับมาสักประมาณบ่ายโมงอะแล้วทีนี้เราอยากอาบน้ำนะครับแต่เขาให้เราเลทเช็คเอาท์แค่เที่ยงครึ่งนะครับซึ่งยังไงมันก็ไม่พออยู่ดีแจ้งว่ามีลูกค้าเข้านะครับก็เลยโอเคครับเดี๋ยวทานข้าวเสร็จก็จะต้องเช็คเอาท์เลยระหว่างรออาหารเช้าเราก็มาเดินดูริมหาดกันสักหน่อยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหาดที่นี่มีลักษณะชันครับก็ช่วงที่น้ำขึ้นน้ำก็จะขึ้นมายังเหลือหาดนะครับเยอะพอสมควรเห็นไหมครับแต่ว่าถ้าลงเล่นน้ำนี่ต้องระวังหน่อยเพราะมันชันขึ้นก็เลยดูจะกระแทกแรงแบบนี้ถ้าจะให้เทียบหาดก็น่าจะประมาณหาดบางเทาที่ภูเก็ตนะครับแต่ที่นั่นทรายและสภาพแวดล้อมสวยกว่านี้เยอะมากหาดที่นี่จะออกแนวท้องฟ้าด้วยครับมันจะออกแนวสีตุ่นๆนะครับไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะสภาพภูมิประเทศหรือว่าเป็นเพราะ PM 2.5 มาที่ไอสีมันก็จะประมาณนี้นะครับนานๆทีเลยถึงจะแบบเป็นสีฟ้าทริปนี้เรายังไม่ได้ลงเล่นน้ำหน้าหาดของรีสอร์ทเลยนะครับเราก็คิดว่าจะพลาดไปด้วยเดี๋ยวไว้ค่อยไปลงที่อุทยานแห่งชาติอุทยานที่เราจะไปดำน้ำก็คือชื่อหาดวรรณกรนะครับที่นั่นมีเกาะอยู่1 เกาะชื่อเกาะจานกับเกาะท้ายรีครับมันเหมือนเกาะเดียวกันนะครับแต่ว่าโผล่มา2 ที่อยู่ติดกันเลยไม่แน่ใจว่านั่งเรือไปนานเท่าไหร่นะครับแต่คาดว่าน่าจะประมาณสัก15 นาทีกิจกรรมบนเกาะก็มีเป็นดำน้ำอย่างเดียวนะครับเพราะว่าหาดมันเล็กมากเอาเท้าเปียกซะแล้วครับเดี๋ยวให้ดูคลื่นที่นี่ซะหน่อยไม่ค่อยมีลมนะครับแต่ว่ามีคลื่นซะงั้นเลยว่าไปวันนี้ฟ้าก็เป็นสีฟ้าสวยนะครับซึ่งเป็นสีฟ้าปกติของแถบนี้อาหารก็มาแล้วครับหลังจากผ่านไปแอบนานนะครับเนี่ยสัก20 นาทีได้ก็มีเป็นข้าวผัดกุ้งสั่งไว้เมื่อวานนี้ซึ่งต่างกับเมนูที่เลือกไว้เมื่อวานตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 9:50 นาทีครับแพ็คของเสร็จเรียบร้อยครบทุกอย่างแล้วก็ได้เวลาไปที่หาดวรรณกรนะครับไปกันเลยครับแถวนี้สุนัขจรจัดเยอะมากครับมีป้ายให้อาหารด้วยน่าจะมีคนเอาอาหารมาให้ประจำเรานัดเรือออกไว้ประมาณ 11 โมงตรงครับแต่เราควรจะไปถึงสัก 10 โมงครึ่งสายใต้ช่วงหัวหินประจวบนี่ทำรถไฟทางคู่นะครับน่าจะเกือบ 100% นะครับต้องเปิดในปีนี้นะครับระหว่างทางก็เลยจะมีสะพานข้ามรถไฟเยอะมากเสร็จแล้วนะครับตัวสะพานเสร็จแล้วแต่ว่าถนนรอบๆสะพานนี่ยังค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่สามารถใช้งานได้เลยนะครับแต่ว่ามันยังดูค่อยเรียบร้อยอันนี้เป็นต้นนะครับแต่มันไม่ใช่จุดตัดสำคัญเท่าไหร่ตรงนี้ข้างหน้าดอกตะเบบูย่าร่วงหมดแล้วแผนว่าจะไปดูที่สวนจตุจักรไม่ก็กำแพงแสนไม่รู้จะทันหรือเปล่านะตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยนะครับราคาก็ตามนี้เลยอุทยานนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับริมทะเลเป็นป่าสวนทางรถไฟก็ตัดผ่านกลางอุทยานเลยครับ
สะพานลอยทำให้แล้วก็มีสะพานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดใช้จุดเด่นของที่นี่ก็คือเป็นจุดตั้งเต็นท์ครับคนมาตั้งเต็นท์กันเยอะตั้งแต่เรามาหลายปีก่อนแล้วบรรยากาศดีแล้วก็ฟัซิลิตี้พร้อมคนมากันเยอะครับมันดูคึกคักดีแต่ว่าผมไม่ชอบนอนเต็นท์ครับรู้สึกไม่สบายอากาศที่นี่ก็ใช่ว่าจะเย็นนะครับตอนกลางคืนสวัสดีครับจองดำน้ำไว้2 คนก่อนอื่นเรามาทำการเลือกเสื้อชูชีพกันก่อนแต่ว่าแว่นกันน้ำเราเอามาเองครับน่าจะโอเคอยู่ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:43 นาทีครับใกล้จะได้เวลาเรือออกก็มารอเรือที่หน้าหาดนะครับเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับเลือกเสื้อชูชีพมาแล้วส่วนหน้ากากออกซิเจนนะครับเอามาเองลักษณะของอุทยานแห่งชาตินี้ก็จะเป็นตามวิดีโอด้านหน้าเลยนะครับเป็นสนปลูกเรียงเป็นเส้นตรงไปนะครับไม่ได้แบบตรงเป๊ะ 100% นะครับแต่ว่าก็ถือว่าตรงอยู่เราด้านหน้าก็จะมีเต็นท์เอามาเองได้เช่าได้ไม่แน่ใจว่ามีเป็นบ้านเป็นหลังๆด้านหลังแต่หรือเปล่าแต่ว่าน่าจะมีนะครับถ้าจำไม่ผิดความสะอาดก็โอเคเลยถ้าเรามาเร็วกว่านี้นะครับเดี๋ยวน่าจะไปถ่ายเป็นด้านหน้าให้ดูแต่ด้วยความที่เรานายกระชั้นชิดเราตอนกลับมันก็เที่ยงเป็นของวันหยุดยาววันสุดท้ายแล้วคนก็อาจจะกลับไปกันเยอะแล้วก็เต็นท์อาจจะเบาบางลงพื้นนี่ก็แทบไม่เห็นทรายเลยครับเพราะว่ามันถูกปกคลุมไปด้วยใบของสนนี่นะครับสนล้วนๆครับเมื่อสักครู่ก็มีประกาศห้ามสูบบุหรี่นะครับเขามีที่ให้สูบจริงๆอุทยานแห่งชาติควรจะห้ามสูบบุหรี่หมดเลยแต่ว่าถ้าจัดที่ไว้ให้ก็โอเคนะครับก็อยู่ตรงกลางไม่เคร่งเกินไปแล้วก็ไม่ย่อนยานเกินไปด้านหลังนี่มีคาเฟ่ด้วยนะครับบรรยากาศดีอยู่ริมทะเลแล้วก็มองเห็นทะเลครับแต่ว่าจะแอบร้อนนิดนึงเพราะว่ามันเป็นต้นสนนะครับมันไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่ที่มีใบหนาๆนะครับรีบมาแว่นมาหรือเปล่าเอามาครับด้านหน้าที่เห็นลางๆนี่คือเกาะที่เราจะไปกันนะครับฟ้าไม่ค่อยใสเท่าไหร่ทรายที่นี่เป็นทรายหยาบๆแบบทรายก่อสร้างเลยคุณภาพทรายที่นี่สะอาดครับแต่ว่าไม่ละเอียดตอนนี้เรือก็มาจอดที่หน้าหาดเรียบร้อยนะครับเป็นเวลา 11:14 นาทีเลทไป 14 นาทีเหมือนคนจะแห่ไปนั่งด้านหน้าซึ่งมันเป็นที่ที่แย่ที่สุดถ้ามีคลื่นลม
เกาะเรียบร้อยนะครับตอนนี้กำลังถอยเรือเข้าไปจอดที่หน้าหาดนะครับอันนี้ก็คือหน้าหาดทั้งหมดที่มีนะครับสั้นมากบนเกาะก็จะมีเป็นศาลาพักนะครับคนก็มารวมอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่แดดส่องไปถึงจุดเดียวทรายของที่นี่ละเอียดเลยครับแต่ว่าไม่ได้ละเอียดแบบเกาะล้านหรือภาคใต้คล้ายหัวหินนะครับส่วนที่ทรายละเอียดหน่อยก็จะประมาณนี้ระบบที่นี่ก็คือเมื่อมีเรือมันมีเรือแค่ลำเดียวนะครับมารับกลับแล้วก็พามาส่งก็เรือที่มากับเรานะครับก็จะรับคนที่มารอบแรกกลับใช้เวลาประมาณ15นาทีนะครับจากฝั่งมาถึงที่นี่เดี๋ยวผมว่าจะถ่ายรูปรอบๆนี้ก่อนนะครับก่อนลงน้ำดูจะได้ไม่เปียกที่จริงหาดมันยาวกว่าที่เห็นนะครับแต่ว่ามันจะมีหินแล้วมันก็จะสั้นมากด้วยครับเดี๋ยวเราลองเดินไปหาดส่วนนั้นกันแล้วก็น่าจะเป็นส่วนที่ดูสวยที่สุดเลยครับที่อยู่ด้านหลังผมนี้นี่ก็สุดหาดแล้วครับที่จะเดินถือกล้องไปได้เดี๋ยวขึ้นจะซัดตรงนี้น้ำใสเลยครับแล้วก็น้ำทะเลสีสวยตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:54 นาทีนะครับยังไม่ได้ลงน้ำเลยเดี๋ยวก็จะแพ็คกล้องแล้วก็ลงน้ำแล้วครับดำน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับเรือน่าจะออกสักประมาณอีก15นาทีได้คลื่นแรงมากครับไม่มากสิก็พอประมาณแต่ปัญหาใหญ่ที่สุดของที่นี่ที่มาวันนี้ก็คือน้ำมันขุ่นมากเลยวันอื่นน้ำอาจจะใสนะครับแต่วันที่มานี่น้ำขุ่นปะการังก็เขากวางไม่แน่ใจว่าเรียกถูกไหมปะการังแข็งนะครับตายเรียบเลยเห็นคนที่มาด้วยบางคนเขามาเมื่อประมาณ 5-6 ปีก่อนนะครับปะการังยังสมบูรณ์อยู่ที่เป็นปะการังแข็งที่มันตายไปนะครับแต่ตอนนี้ไม่เหลือเลยเหลือปะการังอ่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันคือปะการังอะไรแต่มันเป็นปะการังที่มักจะมีปลาการ์ตูนนะครับอยู่ด้วยพอมองเห็นนะครับสีม่วงๆเป็นทุ่งเลยแต่ว่าน้ำมันขุ่นนะครับเอากล้องลงไปถ่ายไม่แน่ใจว่ากล้องจะมองได้ดีกว่าตาผมหรือเปล่า
ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย2 โมงแล้วนะครับผมเพิ่งไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวเสร็จครับหลังจากไปเกาะมาที่นี่มีห้องน้ำสภาพดีเลยครับส่วนประสบการณ์การไปบนเรือนะครับถ้าไม่นับว่าปะการังมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าน้ำมันขุ่นก็ค่อนข้างโอเคนะครับใช้เวลา15 นาทีไป15 นาทีกลับแล้วก็อยู่บนนั้นอีกประมาณ1 ชั่วโมงครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราว่าจะให้ดูรอบๆอุทยานแห่งชาตินี้ก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเผื่อใครอยากมาจะได้คาดหวังได้ว่ามันมีอะไรบ้างตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2:45 แล้วนะครับใช้เวลาเดินไปเดินมาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปเกือบชั่วโมงได้เดี๋ยวว่าจะไปหาอะไรทานนะครับคงจะต้องกลับกรุงเทพแล้วเพราะว่ามันใช้เวลานานนะครับไม่รู้เที่ยงคืนจะถึงบ้านหรือเปล่านะผมว่าที่นี่มันพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบดีๆได้เลยเพราะตัวหาดมันเล่นน้ำได้ผมเคยลงเล่นน้ำที่นี่นะครับน้ำค่อนข้างตื้นสามารถเดินลงไปในทะเลได้หาดไม่ได้แบบชันอะไรขนาดนั้นแล้วก็มีคลื่นจะเล่นเซิร์ฟก็ได้แล้วก็สะอาดกับทะเลอยู่ค่อนข้างห่างไกลชุมชนจะขาดก็ฟาซิลิตี้บางอย่างสำหรับนักท่องเที่ยวพวกร้านค้าถนนคนเดินอะไรพวกนี้ครับไม่มีเลยที่นี่